สวัสดีครับผู้ร่วมศึกษาธรรมทุกท่านวันนี้ด้วยพระมหากรุณาธิคุณจากเบื้องบนสวรรค์บารมีธรรมพระบรรพจารย์ด้วยความเมตตาของรองธรรมะที่การด้วยความทุกข์ยากของผู้นำสายธรรมด้วยการส่งเสริมสนับสนุนจากอาจารย์ชี้แนะทุกท่านต้องขอบคุณผู้แนะนำรับรองที่นำพาผู้น้อยเข้าสู่ประตูธรรมสำนึกบุญคุณบรรพชนและก็คุณพ่อคุณแม่ที่ให้กายสังขารวันนี้ได้พึ่งรัศมีธรรมจากผู้ร่วมศึกษาธรรมทุกท่านจึงมีโอกาสมาร่วมศึกษาธรรมกันในวันนี้ครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่20นะครับกันยายนพุทธศักราช2554ครับณนี้เวลา 8 นาฬิกานะครับหัวข้อวันนี้ที่จะหยิบยกมาร่วมศึกษากันก็คือบทแนะนำก่อนแสวงธรรมหรือบทแนะนำก่อนรับวิถีอนุตตรธรรมนั่นเองนะครับก็มีญาติธรรมท่านหนึ่งนะฮะก็ให้ความสนใจในการติดตามบทการศึกษาวิถีอนุตตรธรรมตลอดมานะครับก็มีโอกาสได้สนทนาได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับวันนี้หัวข้อที่จะนำมาร่วมศึกษานี้ก็จะเป็นหัวข้อนี้นะครับเพื่อที่ให้เกิดความเข้าใจและก็สามารถนำไปใช้ในการที่จะดำเนินงานธรรมปฏิบัติธรรมได้นะครับครับประเด็นสำคัญวันนี้สิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับนั่นก็คือธรรมะคืออะไรเมื่อพูดถึงเรื่องธรรมะทุกๆคนก็คงจะรู้แล้วก็เข้าใจกันเป็นอย่างดีแต่จะดีขนาดไหนลึกขนาดไหนนั่นก็ขึ้นอยู่กับการเรียนรู้ศึกษาแล้วก็การบำเพ็ญปฏิบัติของแต่ละคนนะครับแล้วก็รากบุญที่สั่งสมมาจากอดีตชาติด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุปัจจัยสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ธรรมะหากมองดูแล้วก็เป็นสิ่งที่มีอยู่ในธรรมชาติทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะครับธรรมะนั้นเป็นสิ่งที่ก่อเกิดสรรพสิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวงนะครับไม่ว่าจะเป็นโลกของเราใบนี้สรรพสิ่งต่างๆมนุษย์นะครับทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมาจากธรรมะทั้งสิ้นนะครับในทางวิชาการก็อาจจะเรียกธรรมะนี้ว่าเป็นพลังงานอย่างหนึ่งว่าเป็นพลังงานที่สามารถก่อกำเนิดสรรพสิ่งต่างๆทั้งหลายได้นะครับเรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างแหละครับก็มาจากธรรมะคราวนี้เรามาดูว่าธรรมะที่อยู่ในตัวเราเนี่ยคืออะไรธรรมะที่อยู่ในตัวเรานั้นก็คือจิตวิญญาณนะครับอันนี้คือพูดเรียกตามภาษาชาวบ้านนะครับจิตวิญญาณนะครับสูงขึ้นมาหน่อยก็จะเรียกว่าพุทธจิตธรรมญาณหรือดวงจิตธรรมญาณนะครับซึ่งทุกคนก็มีสิ่งนี้อยู่ในตัวเองนะครับเราอาจจะเรียกสิ่งนี้สั้นๆว่าจิตหรือใจก็ได้นะครับวันนี้ทุกคนเกิดมาล้วนมีเหตุปัจจัยที่สั่งสมมาหรือที่เรียกว่าวิบากกรรมเนี่ยแตกต่างกันใช่ไหมครับจึงทำให้ทุกคนเนี่ยเกิดมาในสถานที่ในสภาวะในครอบครัวนะครับฐานะต่างๆที่แตกต่างกันนั่นก็ขึ้นอยู่กับวิบากกรรมหรือเหตุต้นผลกรรมที่เราได้สร้างมาจากอดีตหลายๆชาติจึงส่งผลทำให้เราเกิดมามีความแตกต่างกันในทุกๆด้านนะครับถึงแม้บางคนนั้นเกิดมาอยู่ในครอบครัวเดียวกันเป็นพี่น้องเกิดคันตามกันมาก็ตามก็ยังมีสิ่งต่างๆที่ยังแตกต่างกันอยู่ดีถึงแม้จะเกิดในฐานะที่ครอบครัวเหมือนกันแต่ว่านิสัยใจคอความคิดเห็นความรู้สึกอะไรต่างๆบุคลิกต่างๆอะไรเหล่านี้เนี่ยก็จะแตกต่างกันรูปร่างหน้าตาอะไรต่างๆก็จะแตกต่างกันไปถึงแม้คนนั้นจะเป็นคู่แฝดกันมาก็ตามก็จะมีสิ่งที่แตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ธรรมะก็คือชีวิตจิตวิญญาณของเราเพราะฉะนั้นการศึกษาธรรมะก็คือการศึกษาชีวิตของเรานั่นเองคือเราจะต้องรู้เราจะต้องเข้าใจว่าชีวิตจริงๆของเรานั้นเดิมนั้นมันเป็นอย่างไรวันนี้ทุกๆคนเกิดมาเนี่ย
ก็เรียกว่าได้มีวิบากกรรมต่างๆติดตัวมาแล้วก็มีสิ่งที่มันถูกปลูกฝังถูกปิดกั้นจิตใจของเราหรือจิตญาณของเราเนี่ยตามมาด้วยนั่นก็คือเรียกว่าอนุสัยที่มันนอนเนื่องซึ่งอาจจะเป็นความยึดมั่นถือมั่นกิเลสตัณหาทั้งหลายทั้งปวงที่ได้สั่งสมมาจากอดีตชาติมันก็ส่งผลตามเรามาด้วยในชาตินี้แล้วก็เราก็มาเกิดการปลูกฝังในชาตินี้เพิ่มขึ้นอีกจะมากหรือจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่าดำเนินชีวิตหรือใช้ชีวิตอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นชีวิตจิตวิญญาณของเราเนี่ยเดิมเนี่ยเป็นอย่างไรแท้ที่จริงแล้วทุกๆคนเนี่ยก็มีชีวิตจิตวิญญาณที่ไม่ได้แตกต่างกันเลยเหมือนกันคือเรียกว่าทุกคนมีสภาวะธรรมที่เหมือนกันแต่วันนี้สิ่งที่แตกต่างกันก็คือวิบากกรรมหรือเหตุต้นผลกรรมที่แต่ละคนนั้นได้สั่งสมมาในอดีตชาติต่างๆนั่นคือสิ่งที่แตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นจึงส่งผลทำให้แต่ละคนเกิดมาเนี่ยอยู่ในสถานที่ในฐานะในครอบครัวบุคลิกนิสัยใจคอต่างๆแตกต่างกันความยึดมั่นถือมั่นความลุ่มหลงต่างๆเนี่ยมันก็ติดตัวเรามาด้วยเพราะฉะนั้นชีวิตมันจึงมีแต่ความทุกข์เพราะฉะนั้นความสุขนั้นมันอาจจะมีบ้างแต่มันอาจจะดูเหมือนน้อยถ้าพูดสั้นๆคือเรียกว่าทุกข์ดีกว่าแต่ว่าเป็นทุกข์ที่น้อยหน่อยบอกได้เลยว่าชีวิตของเราที่เกิดมานั้นโอกาสที่เราจะพบเจอความสุขที่แท้จริงนั้นยากยิ่งนักแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะหาไม่ได้เลยซึ่งมันมีอยู่เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำความเข้าใจว่าชีวิตกับธรรมะแท้จริงมันคือสิ่งเดียวกันวันนี้เราจะต้องเรียนรู้ศึกษาทำความเข้าใจว่าเดิมธรรมะภาวะเดิมของธรรมะเป็นอย่างไรแล้วเราจะทำให้สภาวะจิตของเราจิตใจของเราเนี่ยกลับคืนสู่สภาวะเดิมก็คือกลับคืนสู่สภาวะแห่งธรรมอันแท้จริงตรงนั้นนะครับแล้ววันนี้หลายๆคนก็แปลกใจว่าเราทำไมจะต้องรับวิถีธรรมอีกล่ะทำไมเราจะต้องรับธรรมะอีกล่ะใช่ไหมฮะเราก็มีธรรมะอยู่แล้วเราก็นับถือศาสนาพุทธเราก็นับถือพระเจ้าก็ยิ่งใหญ่สูงสุดอยู่แล้วหลักธรรมที่พระเจ้าทรงสอนมานั้นก็เรียกว่าสามารถที่จะทำให้เรามีความสุขได้แต่ถามว่าณวันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะทำให้เรามีความสุขได้จริงๆไหมเป็นเพราะอะไรนะครับนั่นเหตุผลวันนี้ที่เราจะต้องรับวิถีธรรมก็เพื่อที่จะให้รู้ว่าเหตุที่มันทำให้เราจะต้องเวียนว่ายตายเกิดเหตุที่ทำให้เรายังทุกข์อยู่เนี่ยมันคืออะไรแน่นอนสิ่งที่มันทำให้เราทุกข์ไม่ใช่กายสังขารแน่นอนแต่กายสังขารก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นแต่ที่ส่งผลทำให้เราทุกข์จริงๆนั่นก็คือจิตญาณของเราเพราะจิตญาณของเราลุ่มหลงแล้วก็ได้สั่งสมเมล็ดพันธุ์ต่างๆทั้งหลายได้สร้างเหตุต้นผลกรรมวันนี้เราจึงต้องมารับวิบากกรรมเหล่านั้นแล้วเราจะทำอย่างไรเพราะนั้นวิถีอนุตตรธรรมนั้นเป็นวิถีที่จะนำพาเรานั้นกลับคืนสู่สภาวะเดิมนะครับเพราะนั้นวิถีอนุตตรธรรมนั้นก็จะชี้ให้รู้ถึงต้นต่อที่มาของปัญหาทั้งหมดที่ทำให้เราทุกข์นั่นก็คือจิตใจของเรานะครับนั่นก็คือจิตใจของเราเองซึ่งพระเจ้าก็ทรงตรัสรู้สิ่งนี้แล้วก็พยายามที่จะเทศนาธรรมพยายามที่จะอธิบายแต่ด้วยเหตุปัจจัยต่างๆทั้งหลายผู้คนที่ได้เข้ามาร่วมศึกษาได้ฟังการเทศนาธรรมนั้นก็มีสภาวะที่แตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นจึงมีคำสอนที่พระองค์ได้ทรงเทศนาธรรมนั้นมีหลายระดับมากมายเหลือเกินหลายเรื่องราวซึ่งก็เป็นไปตามสภาวะจิตของบุคคลที่เข้ามาร่วมฟังการเทศนาธรรมต่างๆในแต่ละที่แต่ละแห่งจึงเกิดคำสั่งสอนมากมายตรงนี้จึงเรียกว่าศาสนานะครับเพราะฉะนั้นศาสนาคือสิ่งที่พยายามสั่งสอนให้เรานั้นหาวิธีการที่จะทำยังไงให้เราดับทุกข์แต่การดับทุกข์ที่แท้จริงนั้นมันจะต้องดับทุกข์ที่ใจหรือที่จิตของเราเพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้ว่าจิตหรือใจของเรานั้นอยู่ที่ไหนเพราะฉะนั้นวิถีอนุตตรธรรมเป็นหลักธรรมที่พระเจ้าทรงตรัสรู้และก็มีการถ่ายทอดสืบทอดส่งต่อลงมายังพระธรรมจารย์แต่ละรุ่นจนถึงวันนี้จึงมีการปลกแผ่อย่างกว้างขวาง
เพื่อที่จะชี้ให้เรารู้ถึงจิตญาณของเรานั่นเองนะฮะหลายคนคิดว่าอนุตตรธรรมเป็นลัทธิหรือศาสนาอะไรที่เกิดขึ้นมาใหม่แอบอ้างเอาหลักธรรมคำสอนของศาสนาพุทธมาหรือเปล่าไม่ใช่ครับนะฮะซึ่งแท้ที่จริงแล้ววิถีอนุตตรธรรมก็คือหลักธรรมโดยตรงที่พระเจ้าทรงตรัสรู้แต่ด้วยเป็นเพราะว่าผู้ที่ศึกษาธรรมนั้นไม่ได้ศึกษาในวิถีอนุตตรธรรมดีพอจึงไม่เข้าใจแล้วก็จึงมีการโต้แย้งต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นวันนี้เราเปิดใจมาเพื่อที่จะเรียนรู้ว่าสิ่งที่พระเจ้าทรงถ่ายทอดลงมานั้นมีอะไรบ้างนะฮะซึ่งตรงนี้แหละเขาเรียกว่าวิถีอนุตตรธรรมเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้รับรู้วิถีอนุตตรธรรมเราก็ไม่สามารถที่จะแก้ที่ต้นเหตุมันได้ถูกนะฮะเพราะว่าศาสนาไม่สามารถชี้ให้เรารู้ถึงจิตญาณได้นะแก้เพียงภายนอกก็คือแก้เพียงที่กายหรือให้เราสั่งสมบารมีสร้างสมบุญกุศลและในที่สุดเราก็จะมีโอกาสได้รับรู้ถึงไตรลักษณ์หรือที่เรียกว่าวิถีอนุตตรธรรมนี่แหละครับเพราะฉะนั้นวิถีอนุตตรธรรมถ่ายทอดเพียง3อย่างเท่านั้นที่เรียกว่าไตรลักษณ์3ประการนะไตรลักษณ์3ประการมีอะไรบ้างก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์3 สิ่งนี้เท่านั้นที่เป็นหลักวิถีอนุตตรธรรมที่พระเจ้าได้ทรงถ่ายทอดสืบทอดลงมาซึ่งเราก็คงจะได้ยินเสมอว่าการบำเพ็ญธรรมปฏิบัติธรรมให้เรายึดไตรลักษณ์เป็นสรณะสรณะก็คือเป็นเครื่องนำทางเครื่องส่องทางเครื่องนำพาเราไปสู่ความหลุดพ้นไปสู่ความสว่างนั่นเองแต่ไตรลักษณ์ที่แท้จริงนั้นคืออะไรล่ะอยู่ที่ไหนอย่างไรซึ่งมันเป็นไตรลักษณ์ที่ไร้รูปลักษณ์และแท้ที่จริงมันก็มีอยู่ในตัวเราทุกๆคนนะฮะทุกคนก็แปลกใจว่าเมื่อมันมีแล้วต้องมารับทำไมเพราะฉะนั้นการรับวิถีธรรมนั้นหรือรับไตรลักษณ์นั้นหรือรับวิถีอนุตตรธรรมนั้นเรียกว่าเป็นการรับรู้ถึงวิถีที่จะนำพาเรากลับคืนสู่สภาวะเดิมกลับคืนสู่ธรรมะอันแท้จริงหรือที่เรียกว่าพุทธจิตญาณเดิมของเรานั่นเองเพราะนั้นไตรลักษณ์นั้นเป็นเพียงวิถีที่จะนำพาก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เพราะนั้นพระพุทธก็คือชี้ให้รู้ถึงจุดสถิตของจิตญาณบอกให้รู้ว่าจิตพุทธะของเรานั้นสถิตอยู่ตรงไหนในร่างกายตรงนี้แหละสำคัญเพราะนั่นคือจุดสถิตของจิตหรือใจของเรานะครับซึ่งเป็นจุดศูนย์รวมระหว่างกายกับจิตเมื่อเราดำเนินชีวิตเราจะต้องหมั่นประคองรักษาจิตของเราให้ตั้งมั่นตรงนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องน้อมจิตของเรากลับคืนสู่ความเป็นพุทธะเพื่อที่ให้สภาวะจิตของเรานั้นกลับคืนสู่ความสว่างสะอาดใสบริสุทธิ์ดังเดิมไม่มีสิ่งต่างๆใดๆที่แปดเปื้อนนั่นแหละครับจิตของเราชีวิตของเราก็จะดำเนินไปตามกระแสแห่งธรรมนะครับส่วนพระธรรมก็คือเป็นหัวใจพระสูตรเป็นเรียกว่าเป็นรหัสคาถาจริงรหัสคาถาตรงนี้เนี่ยมันเป็นหัวใจพระสูตรที่ย่อมาเหลือเพียง5 คำซึ่งใน5 คำนี้จะมีปริศนาธรรมเป็นสิ่งที่จะบอกถึงวิธีการที่เราจะบำเพ็ญปฏิบัติหรือดำเนินชีวิตอย่างไรเพื่อที่ให้เรากลับคืนสู่สภาวะเดิมนั่นเองเรียกว่าเป็นหัวใจของพระสูตรทั้งหมดที่มีอยู่ในโลกนี้เลยทีเดียวนะครับอันที่3ก็คือพระสงฆ์ก็คือความบริสุทธิ์ก็คือเป็นตรารัญจกรในการกราบไหว้แล้วก็บอกให้รู้ถึงสภาวะของความเป็นพุทธะที่มีอยู่ในตัวเราและเป็นสภาวะของแห่งธรรมซึ่งมีสภาพไม่แตกต่างกันเลยทุกๆคนทุกๆแห่งนั้นเหมือนกันทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นตรารัญจกรเนี่ยจะเป็นปริศนาที่จะบอกให้รู้ถึงสภาวะของความเป็นพุทธะอันแท้จริงว่าเป็นอย่างไรนะครับความบริสุทธิ์อันแท้จริงของความเป็นพุทธะนั้นเป็นอย่างไรมันมีปริศนาอยู่ในตรารัญจกรแต่ละยุคแต่ในยุคสุดท้ายนี้จะบอกให้รู้ถึงความหมายอันแท้จริงตรงนั้นนะครับเพราะนั้นไตรลักษณ์3ประการนี้ก็เป็นวิถีเพราะนั้นการที่เรารับไม่ได้หมายถึงรับจากข้างนอกเข้ามาสู่ข้างในก็คือเป็นการรับรู้รับรู้ว่าไตรลักษณ์ที่แท้จริงเนี่ยเป็นอย่างไรซึ่งมันเป็นวิถีที่จะนำพาเรากลับคืนสู่สภาวะเดิมกลับคืนสู่จิตพุทธะดังเดิมกลับคืนสู่ชีวิตที่แท้จริงของเรา
เมื่อเราเข้าใจเมื่อเรารู้ถึงชีวิตของเราเราก็สามารถที่จะกำหนดชีวิตของเรานะฮะเราก็สามารถที่จะนำพาชีวิตของเราเนี่ยเดินไปในกระแสแห่งธรรมนะฮะก็จะทำให้เราพบเจอกับความสุขอันแท้จริงเพราะนั้นเหตุผลทุกคนจึงควรที่จะได้รับรู้ถึงชีวิตที่แท้จริงของตัวเองนะฮะวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีเพื่อที่ให้ทุกคนนั้นได้มีโอกาสได้รับรู้ถึงชีวิตของตัวเองเพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้เรานำจิตศรัทธาของเราจิตแห่งความมุ่งมั่นของเราเนี่ยมาเพื่อที่จะเปิดใจรับรู้สิ่งที่ล้ำค่ารับรู้ถึงวิถีที่จะนำพาเราให้กลับคืนสู่สภาวะเดิมซึ่งการรับวิถีธรรมหรือการปฏิบัติในวิถีธรรมนั้นก็สอดคล้องต่อหลักศาสนาทุกศาสนาไม่ได้มีการแตกแยกไม่ได้มีสิ่งอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ขัดแย้งหรือโต้แย้งกันเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเรามีโอกาสก็จะกลับมาศึกษาทำความเข้าใจตรงนี้ให้มากยิ่งขึ้นแต่วันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะเริ่มนับหนึ่งได้รับรู้ถึงวิถีที่จะนำพาให้เรารู้ถึงจิตญาณตนนะครับวันนี้ก็ขอร่วมศึกษากับทุกท่านเพียงเท่านี้หวังว่าทุกท่านคงจะมีรากบุญมีเหตุปัจจัยที่ส่งผลทำให้ทุกท่านนั้นได้มีโอกาสได้รับรู้ถึงวิถีอนุตตรธรรมครับสวัสดีครับ